ค่ะวันนี้พามารู้จักพืชคลุมดินอีกชนิดนึงนะคะเป็นตระกูลถั่วอีกเหมือนกันค่ะถั่วคาโลนะคะเขาเรียกกันสั้นๆนะคะนี่ค่ะจะเห็นว่าปลูกนี้ก็ปลูกง่ายนะคะพืชชนิดนี้นะคะไม่กี่เดือน 3-4 เดือนก็คลุมหน้าดินได้เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็มีฝักเล็กๆนะคะคล้ายๆกับฝักถั่วแระที่เรากินนะคะคล้ายๆกันนะจะมีสีน้ำตาลแล้วก็มีขนนะคะจะเห็นว่ามันมีขนนะคะนี่ยังอ่อนอยู่ค่ะยังไม่แก่ค่ะแล้วก็ใบก็ไม่โตมากไม่ใหญ่มากเหมือนชนิดอื่นนะคะนี่ค่ะ 2-3 ต้นนะคะคลุมดินบริเวณนี้ค่ะนี่ไงยอดเขาจะคลุมต้นไม้อื่นไม่ให้สูงเกินไปนะคะแล้วก็บำรุงรักษาหน้าดินได้ค่ะแต่ว่าถั่วชนิดนี้จะไม่ชอบอยู่ในที่น้ำท่วมขังนะคะจะชอบในพื้นที่แห้งๆค่ะอายุของถั่วชนิดนี้นะพอปลูกแล้วพอเป็นเถานี่ประมาณปีครึ่งก็ตายแล้วค่ะนี่ค่ะปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วแต่ว่าอายุไม่ยืนยาวเหมือนถั่วชนิดอื่นที่เราถ่ายมานะคะนี่ค่ะนี่คือลักษณะใบนะคะก็มีขนเหมือนกันนะคะแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะเป็น3 แฉกเหมือนกันนะคะนี่มีอยู่ต้นหนึ่งค่ะคลุมดินนี่ค่ะ